สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูหนิงจะมาสาธิตวิธีการทำช่อธนบัตร30ใบทรงกลมนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมธนบัตรใส่ในถุงพลาสติกใสขนาด3นิ้วคูณ6นิ้ว นี่คือภาพโปร่งนะคะ ขนาด 12.5 คูณ 12.5 เซนติเมตร จับจีบตามรูปเลยนะคะ ติดเทปให้แน่นค่ะ ติดตรงบนปลายไม้นะคะ แท่งไม้ที่ใช้สำหรับดอกไม้ธนบัตรจะมีอยู่2ขนาด คือ5นิ้วแล้วก็6นิ้ว ส่วนจำนวนที่ใช้เดี๋ยวจะบอกในขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาแท่งไม้วางไว้ตรงกลางนะคะ จากนั้นม้วนให้เป็นทรงกลวย ติดเทปยึดไว้2ตำแหน่งนะคะ ตัดกระดาษสาขนาด 12.5 คูณ 12.5 เซนติเมตรค่ะ เสียบแท่งไม้ลงไปตรงกลางเลยค่ะ แท่งโฟมขนาด3นิ้วคูณ3นิ้ว ความยาว12นิ้ว ตัดมุมทั้ง4ออกเลยนะคะ นี่คือกาวลาเท็กซ์ค่ะ แท่งไม้5นิ้วใช้ติดดอกไม้ธนบัตรจำนวน16ชิ้น ใส่กระดาษสาจำนวน6ชิ้น ปักชิ้นที่1นะคะไว้ตรงกลาง ชิ้นที่1จะมีกระดาษค่ะ ปักรอบๆอีก5ชิ้นนะคะ ไม่มีกระดาษ รอบต่อมานะคะ ใช้10ชิ้น ปักสลับกันไปค่ะ ชิ้นที่มีกระดาษและไม่มีกระดาษค่ะ รอบสุดท้ายแท่งไม้ขนาด6นิ้วจำนวน14ชิ้น ใช้ติดดอกไม้ธนบัตรใส่กระดาษจำนวน7ชิ้น ปักสลับกันไปค่ะ ปักให้ต่ำลงมาจากขอบโฟมประมาณ1นิ้วค่ะ แท่งไม้ขนาด6นิ้วและดอกยิปโซประดิษฐ์ ติดดอกยิปโซไว้ตรงปลายของไม้นะคะ ติดเทปยึดไว้ ใช้ประมาณ30ชิ้น ปักตกแต่งให้รอบดอกไม้ธนบัตร ตัดกระดาษสาขนาด30คูณ50เซนติเมตร ใช้ปิดแท่งโฟม โดยใช้หมุดจุ่มกาวค่ะ เสียบลงบนกระดาษและแท่งโฟม
ดึงเทปใสปิดตรงขอบของกระดาษสาให้รอบค่ะใช้ยางรัด 1-2 เส้นรัดแท่งโฟมดึงขึ้นไปตรงเทปใสค่ะตัดกระดาษสาขนาด 50x50 เซนติเมตรจำนวน 4 แผ่นจับจีบตามภาพเลยค่ะดึงยางรัดขึ้นค่ะเอากระดาษสอดเข้าไปค่อยๆดึงกระดาษมาด้านข้างๆนะคะทำเหมือนกันทั้ง 4 แผ่นใช้คลุมช่อนะคะทั้ง 4 ด้านค่ะใส่กระดาษเสร็จแล้วเราจะดึงเทปใสปิดตรงบริเวณที่เป็นยางรัดค่ะนี่คือป่านเปเปอร์ขนาด 52x130 เซนติเมตรเอาคลุมช่อให้รอบเลยนะคะค่อยๆใช้มือจับนะคะตรงบริเวณตำแหน่งที่เป็นยางรัดค่ะดึงเทปใสติดให้รอบค่ะดึงให้แน่นหน่อยนะคะขั้นตอนสุดท้ายผูกโบว์ให้สวยงามค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะช่อธนบัตรทรงกลมสวยๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ